สวัสดีครับ วันนี้มังกรมาดูสวนสัตว์มีกวางด้วย มาดูสัตว์ป่า เห็นกันจะเลยพวกคุณก็เพิ่งตื่นตกใจกลัวเหรอลูกหรือจะลงไปเล่นกับสัตว์ลงไปเล่นกับกวางใช่ไหมไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมาพาไปดูหมูป่าด้วยเต็มเลยต้องเดินเนี่ยเดินทั่วป่าทั่วภูเขาเลยแล้วเจอกันใหม่นะคะ